คลิปที่แล้วนะคะที่เราได้คุยกันถึงเรื่องประวัติความเป็นมาแล้วก็สายพันธุ์ของ Pink Princess ค่ะวันนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องของการเลือกซื้อแล้วก็ราคาที่เหมาะสมของ Pink Princess เนี่ยนะคะว่าเราจะเลือกซื้อยังไงแล้วก็ราคาที่เหมาะสมควรจะเป็นราคาที่อยู่ตรงไหนนะคะเราเห็น Pink Princess ที่มีขายกันตามท้องตลาดเนี่ยนะคะมีหลากหลายราคามากมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะคะจนไปถึงหลักพันสูงเลยค่ะ 6,000 7,000 ก็ยังมีอะค่ะการกำหนดราคาของไม้ด่างเนี่ยนะคะกำหนดราคาได้จากขนาดสีนะคะความด่างแล้วก็ตัวสายพันธุ์ของต้นไม้ชนิดนั้นด้วยค่ะขนาดเนี่ยนะคะถ้าหากว่าเราซื้อต้นไม้ที่มีขนาดเล็กราคาก็จะถูกซื้อต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นี่นะคะราคาก็จะสูงขึ้นตามขนาดค่ะทีนี้เราก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมที่เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงนะคะยังไม่เคยเลี้ยงต้นไม้ก็อยากจะซื้อต้นไม้ต้นเล็กๆมาหัดเลี้ยงใช่ไหมคะการที่เราซื้อต้นไม้ต้นเล็กๆมาหัดเลี้ยงนะคะจริงๆแล้วก็อย่าซื้อต้นที่มันเล็กเกินไปจิ้วเกินไปแบบนี้นะคะเพราะว่าต้นไม้ที่เล็กๆเนี่ยนะคะการอนุบาลจะค่อนข้างยากนะคะแล้วก็รายละเอียดในการดูแลของเขามันก็จะเยอะนะคะเพราะงั้นเราเลือกต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะคะเพิ่มเงินขึ้นมานิดนึงแล้วก็เลือกต้นไม้ที่ไซส์ได้แบบแข็งแรงแล้วนะคะระบบรากดีลำต้นอวบใบเป็นเงามันนะคะการที่ต้นไม้มีใบเป็นเงามันนะคะนั่นหมายความว่าระบบรากด้านล่างนะคะเป็นระบบรากที่ดีแล้วสามารถดึงอาหารดึงน้ำขึ้นมาเลี้ยงแล้วนะคะเขาก็จะโชว์ความแข็งแรงขึ้นมาที่ลำต้นแล้วก็ใบค่ะเราใช้วิธีนี้นะคะในการเลือกซื้อต้นไม้ค่ะสำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงค่ะเมื่อเป็นไม้ด่างใช่ไหมคะสีและความด่างเนี่ยค่ะจะเป็นตัวกำหนดราคาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะต้นไม้ด่างนะคะที่มีลักษณะการด่างที่สม่ำเสมอคือมีการด่างที่ครบทุกใบนะคะมีการด่างตั้งแต่เล็กๆโตขึ้นมาก็มีด่างทุกใบมาอย่างสม่ำเสมอแบบนี้นะคะลายด่างที่สวยและสม่ำเสมอครบทุกใบแบบนี้เป็นลายด่างที่มีราคาแพงค่ะส่วนไม้ด่างที่มีลักษณะการด่างที่ไม่สม่ำเสมอก็คือใบเขียวบ้างด่างบ้างนานๆจะโผล่มาด่างทียิ่งด่างน้อยแค่ไหนนะคะตัวนั้นก็คือจะทำให้มีราคาถูกค่ะการที่เราจะเลือกต้นไม้ด่างเราเลือกสีที่มันสม่ำเสมอค่ะคำว่าสม่ำเสมอหมายความว่ามีการด่างและความเขียวค่ะที่มันพอดีกันค่ะการด่างคือความบกพร่องแต่ว่าทำให้ต้นไม้สวยความเขียวคือความแข็งแรงอย่างพิงค์พรินเซสนะคะบางคนอยากได้พิงค์พรินเซสที่เราอยากได้ใบสีชมพูเยอะๆไอใบสีชมพูเยอะๆแบบนี้นะคะถ้าหากว่าอยู่ดีๆโผล่มาสักใบหนึ่งแล้วใบต่อไปเป็นชมพูปนเขียวอย่างนั้นยังโอเคค่ะแต่ว่าชมพูแล้วชมพูอีกใบต่อไปก็ชมพูไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะแปลว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะคะเนื่องจากว่าที่เต้นเคยบอกว่าการด่างก็คือการป่วยค่ะถ้าหากว่าด่างตลอดไปแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือป่วยอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะการสังเคราะห์แสงและการปรุงอาหารการเจริญเติบโตค่ะมันก็จะมีปัญหาเพิ่มขึ้นค่ะเพราะงั้นติ้งไม่แนะนำนะคะที่จะให้เลือกต้นไม้ที่มีสีด่างจนเผือกค่ะอีกสิ่งสุดท้ายนะคะในการกำหนดราคาก็คือสายพันธุ์ค่ะสายพันธุ์ของ Pink Princess นะคะถ้าหากว่าเป็นตัวที่กำลังได้รับความนิยมและมีลักษณะที่ดีเนี่ยนะคะตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่มีราคาแพงค่ะตอนนี้ตัวที่ได้รับความนิยมและเป็นสายพันธุ์ที่มีสีสวยก็คือ Pink Marble ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นตัวที่มีราคาค่อนข้างแพงกว่าตัวอื่นๆนะคะทีนี้เรามาสรุปจบกันเลยดีกว่าเกี่ยวกับราคาว่าเราควรจะซื้อน้องพิงค์กันอยู่ในราคาที่เท่าไหร่ได้บ้างใช่ไหมคะเอาง่ายๆเลยถ้าสมมติว่าเราซื้อน้องพิงค์ต้นเล็กๆที่มีสีเขียวเยอะหน่อยค่ะเอาเรียกว่าเป็นไม้สายลุ้นแล้วกันนะคะลุ้นเอาว่าจะด่างไหมอะไรแบบนี้ค่ะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ500นะคะเอาไปลุ้นเอาว่าโตกันแล้วเขาจะกลายไปเป็นนางสาวไทยได้หรือเปล่าแบบนี้นะคะก็เรียกว่าไม้สายลุ้นค่ะเสร็จแล้วถ้าไปเจอราคาแบบว่า 4,000 5,000 แบบนี้นะคะก็จะเป็นไม้ที่จะต้องเป็นไม้ที่มีลักษณะการด่างที่ดีต้นใหญ่ลำต้นโตแข็งแรงสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมนะคะราคาประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมของช่วงตลาดในเวลานี้ค่ะแต่คุณผู้ชมต้องทำความเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าราคาแบบนี้มันจะไม่ได้อยู่นิ่งแบบนี้ตลอดไปค่ะเนื่องจากอุปสงค์และอุปทานในการต้องการซื้อและต้องการขายในอนาคตนะคะถ้าสมมุติว่ามีความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นนะคะราคาก็จะไปต่อค่ะแต่ถ้าหากว่ามีความต้องการลดลงราคาเขาก็จะลดลงจากความต้องการซื้อลงไปด้วยนะคะเมื่อคุณผู้ชมเลือก
ต้นไม้มาได้แล้วนะคะว่าคุณตัดสินใจว่าจะเลือกต้นไหนมานะคะในราคาที่เท่าไหร่ที่คุณผู้ชมคิดว่าเหมาะสมพอใจแล้วเนี่ยค่ะคุณก็มาถึงวิธีปลูกเลี้ยงค่ะวิธีการปลูกเลี้ยงก็ตามปกตินะคะน้องพิงค์ปรินเซสเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะของเป็นไม้ร่มลำไรค่ะเพราะงั้นคุณต้องเลี้ยงเขาอยู่ในแสงแดดที่ร่มลำไรมีอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะวัสดุปลูกโปร่งสามารถระบายน้ำได้ดีค่ะการรดน้ำนะคะสังเกตจากเครื่องปลูกเป็นหลักนะคะให้ชื้นพอสมควรแล้วก็ให้ปุ๋ยสูตรสม่ำเสมอนะคะ2 เดือนครั้งค่ะรายละเอียดนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปติดตามย้อนกลับไปดูนะคะใน EP 2ที่ติ้งเคยทำไว้ให้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะทีนี้เรามาเล่าให้ฟังต่อค่ะเกี่ยวกับปัญหาการปลูกเลี้ยงแล้วก็โรคพืชโรคแมลงของน้องพิงค์ปรินเซสที่คุณรักเขาเนี่ยนะคะอันแรกเลยก็คือใบไม้ที่ร่วงเหลืองนะคะมันก็มีจาก3 สาเหตุค่ะพอคุณเห็นใบเหลืองใบร่วงคุณก็ตื่นเต้นละตายไหมตายไหมตายไหมต้นไม้จะตายไหมอย่างนี้นะคะมีคำถามของแบบน้องๆมือใหม่อ่ะค่ะก็จะถามแบบว่าคือเรารู้เลยว่าเขาเครียดคือเลี้ยงต้นไม้แล้วเครียดเนี่ยงั้นตั้งสตินะคะใจเย็นๆเอาใหม่ใบไม้เหลืองนะคะมีจาก3 สาเหตุอันดับแรกเลยเนี่ยนะคะที่ส่งรูปมาให้ดูประจำเลยค่ะใบเหลืองใบเดียวเนี่ยนะคะตื่นเต้นกันแล้วคือต้นไม้อะค่ะเป็นของมีชีวิตเพราะงั้นการที่ใบเขาจะเหลืองสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะก็คือหมายความว่าใบล่างสุดเลยค่ะเขาก็จะแก่ไปตามอายุเขาก็จะหมดอายุของเขานะคะพอนี้ถ้าหากว่าเขาเหลืองแบบนี้ค่ะเราจะทำยังไงคะเราก็เด็ดทิ้งได้เลยค่ะหรือว่าตัดทิ้งนะคะแค่นี้นะคะไม่ต้องไปคาดหวังว่าเขาจะแบบว่ากลับมาเขียวได้นะคะก็เหมือนคนแก่ค่ะเหี่ยวแล้วก็เหี่ยวเลยค่ะอาจจะมีเสียงลมเข้ามานะคะคือพอเสียงติ้งเนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเสียงลมเนี่ยคุณผู้ชมจะฟังชัดมากว่าติ้งรู้จะทำยังไงติ้งออกมาถ่ายด้านนอกตัวออฟฟิศนะคะมันก็จะมีเสียงลมปนเข้ามาบ้างสาเหตุที่2นะคะของการที่มีใบร่วงเหลืองนะคะแล้วมันเป็นการร่วงเหลืองทีละพร้อมๆกันหลายๆใบนะคะมาถึงฟุบร่วงไปเลยเหลืองไปเลย3 ใบอันนี้เกิดจากการเปลี่ยนอากาศหรืออุณหภูมิหรือความชื้นที่มันเปลี่ยนอย่างฉับพลันทันทีค่ะอย่างเช่นคุณซื้อต้นไม้มาจากฟาร์มนะคะพอเขาย้ายสถานที่นะคะคุณเห็นใบร่วงพร้อมกันเลยหรือใบเหลืองพร้อมกันเลยมีอาการผิดปกติพร้อมกันแต่จากใบล่างนั่นนะคะขึ้นมา3 ใบ 4 ใบพร้อมกันแบบนี้เกิดจากสาเหตุของการย้ายสถานที่และการเปลี่ยนอุณหภูมิอย่างเฉียบพลันค่ะทีนี้วิธีแก้ไขนะคะเมื่อใบไม้ร่วงใบไม้เหลืองแบบนี้แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะทำใจตัดออกซะดีๆเพื่อที่จะไม่ให้ใบไม้เสียเนี่ยเกิดเป็นแหล่งเพาะเชื้อแล้วก็ดึงถ่วงการเจริญเติบโตของลำต้นนะคะคุณก็ตัดออกซะแล้วก็เขาก็จะค่อยๆปรับตัวปรับอุณหภูมิค่ะเวลาเราได้ต้นไม้จากสวนจากฟาร์มไปใหม่ๆนะคะถ้าหากว่าเราสังเกตดูวัสดุปลูกเขายังใหม่ยังแลแบบว่ามีคุณภาพดีอยู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมใจเย็นๆก่อนยังไม่อยากให้รีบเปลี่ยนวัสดุปลูกหรือเปลี่ยนถ่ายกระถางต้นไม้คุณอยากใส่สวยๆอะไรเงี้ยคุณรอสักอาทิตย์หนึ่ง10 วันนะคะเพื่อให้เขาเซตปรับตัวกับสภาพบ้านที่คุณเอาไปปลูกเลี้ยงก่อนนะคะแล้วคุณค่อยมาถ่ายกระถางพอเขาชินแล้วคุณก็มาเปลี่ยนถ่ายกระถางใหม่ได้ค่ะอีกสาเหตุหนึ่งนะคะที่จะทำให้เกิดใบเหลืองใบหลุดร่วงเนี่ยนะคะก็คือรากเน่าค่ะซึ่งแตกต่างจาก2 กรณีแรกวิธีสังเกตก็คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้รากเน่าการที่รากเน่าเนี่ยนะคะก็คือต้นไม้ไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงลำต้นได้นะคะต้นไม้ก็จะทิ้งใบค่ะและลักษณะการทิ้งใบอะค่ะจะทิ้งใบร่างนะคะทิ้งไปเรื่อยๆทีละใบ2 ใบใบ 2 ใบอย่างสม่ำเสมอเรียงไปเป็นวันๆแล้วก็เป็นอย่างรวดเร็วเลยค่ะอันเนี้ยเราต้องแก้ไขอย่างด่วนเลยค่ะถ้าเราเห็นลักษณะการหลุดร่วงที่ติ้งบอกมาเนี่ยนะคะคือเราต้องรื้อกระถางออกมาเลยรื้อกระถางเพื่อมาดูวัสดุปลูกค่ะแล้วก็รากที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยนะคะก็จะต้องไม่ใช่เป็นรากที่ดำๆรากจะต้องมีลักษณะเป็นขาวและปลายรากเป็นสีชมพูค่ะอันนั้นคือรากที่แข็งแรงแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะรากดำเนี่ยค่ะเรารื้อกระถางออกแล้วก็ตัดแล้วก็ดูลำต้นนะคะว่าลำต้นมีรอยแผลรอยโรคอะไรไหมถ้าเจอลักษณะรอยแผลรอยโรคแบบนี้นะคะอย่าได้ลังเลนะคะตัดออกเลยค่ะคุณไม่ต้องกลัวถ้าหากคุณเก็บไว้มันจะทำให้โรคเนี่ยลามเข้าไปในท่อน้ำเลี้ยงนะคะถ้าคุณตัดเหมือนกับว่าตัดเชื้อโรคออกใช่ไหมคะแล้วเราก็เริ่มอนุบาลกันใหม่ค่ะอีก1 ปัญหานะคะที่เป็นปัญหาใหญ่เลยก็คือโรคใบเน่าค่ะใบเน่าเนี่ยนะคะก็จะเกิดมาจาก2 สาเหตุค่ะก็คือสาเหตุจากเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียค่ะเราจะทำยังไงกับเรื่องโรคเชื้อราใช่ไหมคะปัญหาเรื่องโรคเชื้อรานะคะ
มันจะเกิดปัญหาในหน้าฝนเนื่องจากว่ามีอากาศที่ชื้นมากแล้วก็มีอากาศที่อบอ้าวร้อนชื้นอย่างบ้านเราเนี่ยนะคะเชื้อราเนี่ยค่ะเขาชอบอากาศที่มันอบอ้าวเนี่ยนะคะลมไม่ถ่ายเทไม่หมุนเวียนใช่ไหมคะก็จะทำให้เกิดเชื้อราที่เราพบบ่อยในน้องพิงค์พรินเซสนะคะก็จะเกิดจากเกิดจากเชื้อแอนแทกโนดค่ะเมื่อเกิดเชื้อราแล้วเนี่ยพิงค์พรินเซสจะมีปัญหาในหน้าฝนมากเนื่องจากว่าเขาตัวเขาเองเขาจะมีความไวต่อไนโตรเจนในน้ำฝนนะคะไวต่อไนโตรเจนคืออย่างบางคนเขาเรียกว่าแพ้น้ำฝนคือในน้ำฝนนะคะพอมันมีไนโตรเจนเยอะลักษณะใบที่เขาค่อนข้างอวบน้ำอยู่แล้วเนี่ยนะคะเมื่อมาประกอบกับสภาพแวดล้อมในฤดูฝนที่มีอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยนะคะก็จะทำให้เชื้อราเนี่ยมันโตได้เร็วและง่ายพอฝนตกลงมากระแทกที่ใบเนี่ยนะคะใบที่มีการสะสมเชื้อราอยู่แล้วนะคะเกิดแผลเกิดรอยช้ำก็จะทำให้ผสมรวมกันกับแบคทีเรียค่ะนี่เราจะแยกได้ยังไงว่าระหว่างราหรือแบคทีเรียลักษณะรานะคะรอยแผลรอยโรคนะคะจะเป็นลักษณะเป็นวงเป็นชั้นไม่เป็นวงเป็นชั้นซึ่งเราสามารถสังเกตได้เลยค่ะส่วนแบคทีเรียค่ะลักษณะจะเป็นลักษณะของการเน่าเละฉ่ำค่ะและมีกลิ่นเหม็นค่ะกลิ่นเหม็นประมาณว่าเราแช่กิ่งกล้วยไม้ไว้ในแจกันดอกไม้แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำค่ะน้ำเหม็นแบบนั้นก็คือน้ำที่มีลักษณะของการปนเปื้อนแบคทีเรียค่ะวิธีแก้ไขนะคะก็คือในเมื่อเรารู้ว่าเชื้อราเนี่ยเขาชอบอากาศที่มันอบอ้าวไม่มีลมถ่ายเทไม่มีลมหมุนเวียนใช่ไหมคะตัวแบคทีเรียก็เหมือนกันหน้าฝนเราก็เอาน้องพิงค์หลบฝนบ้างนะคะหลบเอาไว้อย่าให้โดนฝนบ่อยๆอย่าให้โดนฝนจังๆแต่ทีนี้ว่าถ้าหากว่ามันเกิดโรคแล้วเนี่ยค่ะเราก็ตัดใบทิ้งนะคะหรือว่าฉีดยาฆ่าเชื้อราก็คือเป็นพวกกลุ่มคาร์เบนดาซิมค่ะแล้วใบที่ทิ้งเนี่ยนะคะเราก็ควรจะเอาไปทิ้งให้มันห่างจากสถานที่ที่เราปลูกเลี้ยงต้นไม้ค่ะเก็บใบทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วพวกนี้สามารถลามได้จากการกระเด็นของน้ำนะคะเช่นกันค่ะมือที่เปื้อนใบไม้ที่เราเก็บนะคะอย่าไปจับใบอื่นต่อล้างมือฟอกสบู่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราค่อยมาทำดูแลต้นไม้ต้นอื่นต่อไปค่ะทีนี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งอีกนิดนึงนะคะก็คือเรื่องใบไหม้ค่ะใบไหม้เนี่ยค่ะก็จะเกิดจากส่วนที่ใบเขาไม่มีโคลอฟิลอะค่ะในส่วนที่ใบด่างเป็นสีชมพูหรือเป็นสีขาวเนี่ยนะคะเนื้อใบเขาก็จะแข็งแรงน้อยกว่าในส่วนที่มันเขียวเนี่ยนะคะแสงแดดหรือว่าอากาศที่เปลี่ยนแปลงสวิงนิดนึงเนี่ยนะคะก็จะทำให้เกิดใบไหม้ได้ตรงนี้ก็คือไม่ได้เป็นโรคนะคะแต่ว่าก็ทำให้เป็นตำหนิใช่ไหมคะถ้าคุณผู้ชมกังวลกับเขานิดนึงคุณผู้ชมก็เล็มตัดออกได้ค่ะตรงนี้ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชนะคะทีนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องโรคแมลงนะคะโรคแมลงของพิงค์พรินเซสค่ะก็จะมีลักษณะของแมลงที่เป็นเขาเรียกว่าแมลงปากดูดหรือว่าเจ้าแมงหวีขาวเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่แบบว่าเจ้าของพิงค์พรินเซสนี่คือทะเลาะกับแมลงได้ทุกบ้านเลยนะคะเขาอยู่ตรงไหนคะของต้นไม้สังเกตเลยค่ะแมลงอาจจะชอบดูดที่ใบอ่อนพอกินใบอ่อนปุ๊บพอเวลาเป็นแผลเป็นรอยโรคแล้วเนี่ยนะคะพอใบแก่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นจุดคือเหมือนกับเป็นแผลเป็นตำหนิให้ต้นไม้เราอะค่ะทำให้เจ้าของต้นไม้ก็คือหงุดหงิดใจอะค่ะวิธีป้องกันแมลงเนี่ยนะคะถ้าหากว่าปลูกเลี้ยงที่อยู่ในบริเวณที่แบบใกล้บ้านหรือว่าเป็นอินดอร์ค่ะติ้งก็ไม่อยากแนะนำให้ใช้ยาฆ่าแมลงอะค่ะเพราะว่ามันก็คือเคมีใช่ไหมนี่ถ้าเลี้ยงนิดหน่อยอะวิธีง่ายๆเลยก็คือตัวนี้ค่ะใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยนะคะสีเหลืองกับก้านลูกโป่งค่ะสวมถุงพลาสติกนะคะแล้วก็ใช้กาวดักแมลงวันเนี่ยนะคะซื้อตามร้านก็ได้ค่ะหรือบางที่ติ้งเห็นใน Lazada หรือไงก็จะมีสติ๊กเกอร์สีเหลืองที่สำหรับใช้ดักแมลงเลยคืออันนั้นก็คือแพงหน่อยแผ่นนึงเกือบ20 บาทอะค่ะแต่ของติ้งก็คือใช้เป็นขวดอย่างเงี้ยมากมายไก่กองคือใช้คุ้มนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะใช้ยาฆ่าแมลงหรือใช้เคมีพันอะไรนะคะสิ่งสำคัญ3ข้อที่คุณผู้ชมพึงจะต้องระวังและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คืออันดับแรกคุณต้องอ่านฉลากนะคะที่ติดข้างขวดและทำความเข้าใจให้ดีก่อนที่เราจะใช้2คือปฏิบัติตามวิธีการใช้อย่างเคร่งครัดนะคะและ3คือคุณต้องป้องกันตัวเองจากเคมีให้ปลอดภัยนะคะในการใช้เคมีทุกอย่างค่ะเจ้าฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองเนี่ยนะคะทำไมถึงจะต้องเป็นฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองคือแมลงพวกนี้ค่ะก็จะออกมาตอนกลางคืนนะคะเมื่อกลางคืนน่ะสภาพแวดล้อมเขามืดใช่ไหมคะเจ้าสีเหลืองนี่เป็นสีที่สว่างที่สุดอะค่ะแมลงก็จะมาเกาะที่ฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าเขามาเล่นไฟแบบนั้นนะคะ
นี่ถ้าหากว่าเราทากาวไปโดยตรงที่ฟิวเจอร์บอร์ดนี้พอเวลาแมลงมาเกาะเยอะๆเราก็ต้องทิ้งไปทั้งอันใช่ปะคะซึ่งก็เสียดายตังค์นี่ก็เลยเอาถุงพลาสติกนะคะมาสวมพอเวลาแมลงเขามาติดที่ถุงพลาสติกนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็แค่ดึงอันนี้ไปทิ้งแล้วเราก็เอาถุงใหม่มาสวมทากาวเพิ่มเข้าไปเราก็สามารถเอากลับมาใช้ได้อีกหลายครั้งค่ะแต่คุณผู้ชมบางคนก็บอกโอ้ฉันทนไม่ไหวแล้วกับแมลงที่มันเยอะเหลือเกินฉันจะต้องใช้ยาแล้วจะทำยังไงยาที่แนะนำก็คือเป็นกลุ่มพวกยาฆ่าแมลงเขาเรียกแมงบินนะคะมันจะมีแมงบินกับพวกหนอนอะไรเงี้ยนะคะกลุ่มยาเขาจะแตกต่างกันแต่ติ้งอยากให้แนะนำให้ใช้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Starter G นะคะอันนี้เป็นชื่อทางการค้าเลยเพราะว่าจะค่อนข้างใช้ง่ายนะคะ Starter G ก็จะมีอยู่2แบบก็คือเป็นแบบผงละลายน้ำฉีดนะคะกับแบบที่มันเป็นเกล็ดที่สำหรับใส่ไว้ในกระถางค่ะถ้าเป็นผงละลายน้ำฉีดนะคะเราก็ฉีดพ่นที่ใบตัวนี้จะทำการฆ่าแมลงทันทีนะคะฉีดพ่นด้านล่างของใบค่ะเพราะเขาจะแอบอยู่ด้านหลังใบนี่นะคะฉีดให้ทั่วตัวนี้ฆ่าแมลงได้ทันทีหยุดทันทีเลยค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะปฏิบัติตามวิธีการใช้ข้างขวดอย่างเคร่งครัดค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวที่เป็นเกล็ดนะคะเป็นเกล็ดสีเหมือนด่างทับทิมค่ะใส่น้อยๆที่บริเวณวัสดุปลูกค่ะเมื่อใส่ลงไปที่วัสดุปลูกแล้วนะคะเมื่อยาเนี่ยเขาละลายรากของต้นไม้ก็จะดูดซึมเข้าไปทำให้เกิดความเป็นพิษกับต้นไม้ในส่วนต่างๆของพืชเนี่ยนะคะแมลงก็จะไม่มาเกาะไม่มากินนะคะแต่คุณผู้ชมจะต้องใส่อย่างสม่ำเสมอทุกเดือนนะคะเดือนละ1 ครั้งค่ะถึงจะได้ผลค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวและเป็นคลิปที่มาราธอนที่สุดเท่าที่ติ้งเคยทำมานะคะคือพยายามจะทำคลิปแล้วก็ใช้เวลาให้คุณผู้ชมแบบว่าได้รับประโยชน์ในการชมกับเวลาที่คุณผู้ชมได้ใช้ไปอย่างมากที่สุดนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกคำถามขอบคุณสำหรับการติดตามทุกแชร์ทุกไลค์นะคะเดี๋ยวคราวหน้าติ้งจะไปซื้อไมค์มาแล้วค่ะมีหลายคนคอมเมนต์มาว่าติ้งเสียงค่อยนะคะเดี๋ยวจะลงทุนแล้วนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะอีกหนึ่งปัญหาก็คือเรื่องโรคอาการของใบเน่า